ก็เนื่องในวันพ่อไม่ว่าพ่อจะอยู่หรือไม่อยู่หนูก็คิดถึงพ่อตลอดถึงพ่อจะอยู่ไกลหนูก็รักพ่อเสมอนะคะก็นี้วันพ่อนะครับอยากจะให้ทุกคนรักพ่อให้มากๆนะครับก็พยายามใช้เวลาอยู่กับพ่อให้มากที่สุดนะครับส่วนตัวเราแล้วปีนี้วันพ่อไม่ได้อยู่เมืองไทยด้วยไม่ได้อยู่กับพ่อมาแข่งที่ไหนบ้างก็โทรคุยกับพ่อทุกวันครับโทรอวยพรให้พ่ออะไรเรียบร้อยแล้วครับจะบอกอะไรพ่อบ้างก็วันนี้วันพ่อขอให้พ่อแข็งแรงครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่กับผมไปนานๆครับผมก็พ่อก็คราวนี้ก็ไม่ได้อยู่ที่ไทยก็ออกมาแข่งกีฬาแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพ่อก็เป็นเหมือนแรงบันดาลใจอย่างนึงที่ทำให้ผมก้าวขึ้นมาอย่างนี้ได้ก็บอกว่ารักพ่อมากพ่อสุดยอดมากจะทำให้เต็มที่ที่สุดจะกลับไปมีผลงานให้ได้เป็นคู่พ่อลูกที่สนิทกันครับพ่อก็ดูแลผมตั้งแต่เด็กแล้วก็ผมตั้งแต่เด็กก็ทุกๆงานวันสำคัญหรือว่าทุกๆโอกาสอะไรก็จะมีพ่ออยู่เสมอพ่อก็เป็นทุกอย่างครับทำทุกอย่างเป็นพ่อที่ดีครับวันพ่อปีนี้ผมอยากจะบอกว่าผมรักพ่อมากนะครับว่าผมอยู่ประเทศไหนแล้วพ่ออยู่ประเทศไหนเราจะเป็นพ่อลูกกันเสมอผมรักพ่อครับก็ถึงไม่ได้อยู่กับพ่อถึงอยู่ไกลกันก็รักคิดถึงพ่อทุกวันแล้วก็อยากให้พ่ออยู่กับข้าวนานๆแล้วก็ถึงจะดื้อก็จะพยายามทำตัวให้ดีขึ้นค่ะกลับไปไว้เจอกันนะพ่อก็เนื่องในโอกาสวันนี้เป็นโอกาสวันพ่อแห่งชาตินะครับก็ขอให้ทุกคนรักพ่อให้มากๆนะครับส่วนตัวผมเองก็มาแข่งเทนนิสที่ต่างประเทศนะครับไม่ได้อยู่กับพ่อแต่ก็รักพ่อเสมอนะครับเดี๋ยวกลับไปเจอกันนะครับบ๊ายบายก็ขอบคุณพ่อที่ดูแลหนูมาตั้งแต่เด็กๆจนถึงวันนี้ทำให้หนูมีพร้อมทุกอย่างแล้วก็ขอโทษที่ดื้อที่ซนก็หนูจะเป็นเด็กดีรักพ่อค่ะจบแล้วก็ขอขอบคุณคุณพ่อที่ดูแลหนูตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้แล้วก็หนูรู้ว่าที่พ่อดุพ่อด่าพ่อตีพ่อสอนพ่อรักหนูหนูรักพ่อค่ะขอบคุณค่ะวันนี้ผมมาเป็นตัวแทนของลูกๆทุกคนนะครับก็ให้ขอให้ลูกๆทุกคนรักพ่อมากๆแล้วก็เนื่องในโอกาสวันพ่อวันนี้ผมก็อยากบอกรักพ่อว่าผมรักพ่อมากๆนะครับขอให้มีความสุขมากแล้วก็สุขภาพยืนนานแข็งแรงนะครับผมขอบครับผมเป็นตัวแทนจากลูกคนนะครับขอให้ลูกทุกคนรักพ่อเยอะๆอยู่กับพ่อใช้ชีวิตอยู่กับพ่อนานๆส่วนตัวผมวันนี้แม่อยู่กับพ่อแต่ก็รักพ่อทุกวันนะครับขอบคุณครับที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ไม่ได้สนิทกันมากเพราะอยู่ห่างกันเนื่องในโอกาสวันพ่อก็สุขสันต์วันพ่อนะคะมีความสุขมากๆแค่นี้ครับก็วันนี้เป็นวันพ่อนะครับก็ขอให้คุณพ่อมีสุขภาพแข็งแรงครับไม่เจ็บไข้ได้ป่วยขอให้อยู่ดูแลลูกๆไปนานๆครับอาจวันนี้อาจจะเป็นวันพ่อก็จริงแต่ทุกวันนี้ก็ต้องรักพ่อครับทุกวันเป็นวันพ่อเสมอครับเพราะว่าเรามีพ่อคนเดียวเรามีแม่คนเดียวเราก็ต้องรักพ่อรักแม่ทุกวันครับสุดท้ายก็อยากบอกพ่อว่าผมรักพ่อนะครับแล้วแมตช์นี้เป็นแมตช์สุดท้ายของ ITF ของผมผมก็จะทำให้ดีที่สุดครับครับก็วันนี้เป็นวันพ่อครับวันที่5ธันวาก็ขอให้ทุกคนรักพ่อให้มากๆครับให้ดูแลท่านให้ดีๆครับท่านก็ดูแลเรามาต้องนานแล้วแต่เราเด็กๆครับก็อยากจะบอกว่าผมรักพ่อนะครับแล้วก็แมตช์เนี้ยครับก็จะพยายามทำให้เต็มที่ให้ดีที่สุดครับถึงจะเดี่ยวจะแพ้ไปแล้วแต่ก็คู่ก็จะพยายามให้เต็มที่ครับก็เนื่องในโอกาสวันพ่อนะคะหนูเนี่ยไม่ได้อยู่กับพ่อเพราะว่าหนูมาแข่งที่กัมพูชาแต่ว่าหนูก็คอยรักแล้วก็คอยเป็นห่วงพ่ออยู่เสมอแล้วก็รักพ่อมากๆนะคะพวกเราทีมเอเชียบินสู่ฝันรุ่นที่6พวกเรารักพ่อนะคะรักพ่อสุดครับคอยรักเจ้าเด้อรักพ่อรักพ่อหัวเชียงนี่รักพ่อค่ะอากูกินแต่คำมึงเริ่มแดดดิรักพ่อครับ